วิธีการเริ่มต้นใช้งานกล้อง DDPi Mini 2X ก็ให้ตั้งค่าก่อนนะครับตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเอาไปติดตั้งในรถนะตั้งค่าที่บ้านเลยนะครับถ้าเกิดว่าติดตั้งในรถแล้วจะตั้งค่าค่อนข้างลำบากนะครับก็สามารถที่จะใช้สายชาร์จมือถือที่เป็น5โวลต์ 2.4 แอมป์เสียบเข้าไปได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องใส่ Memory Card ก่อนนะ Memory Card ถ้าคุณส่องดูดีๆเนี่ยขาของ Memory Card จะหันไปทางนี้นะครับให้คุณใส่ท่านี้นะด้านนี้เลยนะครับด้านนี้หงายขึ้นมาแล้วก็ใส่เนี่ยครับก็เข้าไปท่านี้นะครับค่อยๆใส่เข้าไปนี่นะครับแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปให้เขาดังแก๊กนะครับก็จะอยู่ท่านี้หลังจากนั้นคุณก็เสียบตัวที่เป็นสาย USB-C เข้าไป5โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับรอสักครู่แล้วก็อย่าลืมแกะกันรอยบริเวณหน้าเลนออกด้วยนะครับโอเคเหมือนจะเริ่มมีการกดชัตเตอร์ไปแล้วจะมีสัญลักษณ์ไฟข้างล่างนี่ครับเป็นอินดิเคเตอร์ก็คือไฟสัญลักษณ์กระพริบพร้อมเชื่อมต่อนะครับก็วางก่อนเขามีการแชะเก็บภาพเหมือนจะเป็นกรณีฉุกเฉินเก็บเอาไว้นะครับหลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลดแอป DDPi ตัวนี้นะครับทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะสามารถดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็เปิดใช้งานครับพอเปิดใช้งานมาแล้วคุณก็สามารถที่จะเพิ่มกล้องได้คุณสามารถที่จะไปดูว่าเข้าระบบหรือยังสามารถล็อกอินเข้าระบบได้ตามปกตินะครับใช้อีเมลของคุณลงทะเบียนได้เลยนะครับตามนี้นะแต่ของผมเนี่ยยังไม่ลงทะเบียนจริงๆเราไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าเกิดว่าอยากเป็นเจ้าของอยากรีจิสเตอร์กล้องก็ลงทะเบียนแต่ผมก็ยังไม่ได้จะลงทะเบียนตอนนี้อาจจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับหลังจากนั้นเพิ่มกล้องครับกดเพิ่มกล้องสังเกตดูนะครับข้อดีของกล้อง DDPi Mini 2X ก็คือตัวบลูทูธที่กล้องปล่อยออกมาจะเป็นบลูทูธ Edge นะครับมือถือจะสามารถเจอบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อได้เหมือนอุปกรณ์สมาร์ทไลฟ์เลยครับที่เป็นสมาร์ทโฮมนะครับก็แบบเดียวกันเลยเขามาในแนวนี้ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายนะครับเปิดแอป DDPi ขึ้นมาเจอกล้องเลยทันทีนะครับก็จับคู่เลยนะครับแบบนี้คือง่ายกับคนใช้งานมากๆหลังจากนั้นเขาก็จะมีเสียงดังติ้งขึ้นมานะครับกรุณาคลิกปุ่มรีเซ็ตอุปกรณ์เพื่ออนุญาตนะครับปุ่มรีเซ็ตก็คือปุ่มนี้บริเวณด้านนี้นะครับตรงนี้กดครั้งหนึ่งเป็นการอนุญาตครับเขาก็จะเชื่อมต่อแล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องอยู่กับกล้องนะครับจึงจะสามารถกดอนุญาตได้นะฉะนั้นคนอื่นก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงกล้องได้ในการเชื่อมต่อจะเข้าถึงไม่ได้นะครับเป็นข้อดีนะเราต้องอยู่ในรถเราถึงจะสามารถเชื่อมต่อกล้องได้เยี่ยมครับถูกต้องหลังจากนั้นก็จะเห็นการเชื่อมต่อบลูทูธเปิดนะครับ Wi-Fi ยังไม่เปิดแล้วก็อื่นๆการแจ้งเตือนเปลี่ยนรหัสมีขึ้นมาตรงนี้ว่าให้เปลี่ยนรหัสด้วยนะครับลองกดเข้าไปที่กล้อง1ครั้ง Wi-Fi ของเครื่องบันทึกนะครับตอนนี้สังเกตดูว่า Wi-Fi ของตัวกล้องเนี่ยออกมาจะเป็นตัวนี้ฉะนั้นเราต้องเชื่อมต่อมือถือกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาก่อนซึ่งก็เป็นตามปกตินะเมื่อสักครู่เนี่ยเราเชื่อมต่อบลูทูธกันธรรมดาเฉยๆนะครับจากนั้นคุณก็เข้ามาเชื่อม Wi-Fi ครับสลับ Wi-Fi ของมือถือไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับรอสักครู่คุณก็จะเห็น Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาโอเคมาแล้วครับตัวนี้เป็น Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับ DDPi Mini 2X คุณสามารถเชื่อมต่อด้วยรหัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับเข้าร่วมโอเคเชื่อมต่อด้วยรหัสเริ่มต้นแล้วเข้ามาได้แล้วนะครับรอขึ้นเครื่องหมายถูกสักนิดนึงโอเคกลับมาที่แอป DDPi ครับตัวนี้นะครับแล้วก็อนุญาตขั้นตอนนี้มือถือจะเชื่อมต่อไปยังกล้องผ่าน Wi-Fi แล้วนะครับเป็น Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาตามมาตรฐานทั่วๆไปที่เขาใช้กันอยู่คือจะเป็นแบบนี้เขาเรียกเป็น AP mode นะครับหลังจากนั้นก็โอเคเข้าใช้งานนะครับมาแล้วสังเกตดูปัดขวาเขาจะมีการสอนนะครับอันนี้คล้ายๆกับติวโทเรียลนะเป็นการสอนว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับเขามีการแจ้งว่ามือถือสามารถที่จะอ่านไฟล์ AI.265 ได้นะครับก็เราก็เปิดฟังก์ชันนี้ให้กล้องบันทึกชนิดนี้ก็ได้นะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่กล้องได้แล้วนะครับโอ้โหชัดมาก
ชัดสุดๆเลยเนี่ยครับผมสามารถที่จะมองเห็นตัวหนังสือได้ชัดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเนี่ยพอถอดออกมาก็ชัดซึ่งปกติแล้วกล้องหน้ารถเขาจะชัดไกลนะเดี๋ยวเราไปทดสอบอีกทีนึงนะครับในแอปนะครับจะมีฟังก์ชันในการเข้ามาดูภาพและก็วิดีโอย้อนหลังนะครับตัวนี้เป็นฉุกเฉินเป็นแคปเจอร์มาเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับช็อตละ1 นาทีสามารถกดถ่ายรูปได้นี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะดาวน์โหลดได้นะครับตามนี้เป็นวิธีของเขาจะดาวน์โหลดช่วงไหนนะครับเขาจะมีไฮไลท์บอกนะครับเวลาตามจริงเวลาปัจจุบันเมื่อวานก็จะเป็นไทม์ไลน์ให้เข้าถึงได้ง่ายๆนะครับหลังจากที่คุณเชื่อมต่อกล้องได้แล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามาตั้งค่าด้วยนะตั้งค่าของกล้องนะครับตัวนี้จะเป็นการตั้งความดังของเสียงที่ออกจากลำโพงหน้ากล้องนะครับประมาณนี้นะเวลามีเตือนเวลาต้องการให้เสียงออกหน้ากล้องดังแค่ไหนคุณก็ตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมเปิดเครื่องก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาเลยหรือเปล่าหลังจากที่รถสตาร์ทอันนี้ก็ปกติเขาเป็น default อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการควบคุมเสียงภายในตัวนี้ก็สามารถตั้งเปิดหรือปิดได้นะครับมีโหมดผู้ช่วยคนอัจฉริยะแนะนำให้เปิดครับเปิดเป็นแบบ default เลยนะเขาจะมีการเตือนคันหน้ามีการเตือนในหลายอย่างที่เป็น ADAS นะครับซึ่งปกติก็จะมีการเตือนของแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันลองเพิ่มเติมได้นะครับเช่นการเตือนอาการเมื่อยล้าการเตือนการขับขี่เตือนคันหน้าเตือนรถออกตัวอะไรพวกนี้ครับแล้วแต่ยี่ห้อเลยนะครับมีความสามารถในการพลิกภาพซ้ายขวาได้กลับพลิกอัตโนมัติซึ่งฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถที่จะหมุนกล้องกลับมาบันทึกกลับไปกลับมาได้นะครับนี่ก็คือหมุนกล้องได้360 องศาหมุนกลับมาเพื่อบันทึกในห้องโดยสารได้นะครับแล้วก็หมุนกลับไปด้านหน้าได้หลังจากที่คุณติดกระจกแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะหมุนกลับไปกลับมาได้ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าไม่อยู่ก็หมุนกลับมาหรือต้องการที่จะบันทึกหน้ารถคุณก็หมุนกลับไปนะครับแล้วแต่ความต้องการเลยแล้วถัดมาก็จะเป็นการเข้ารหัสวิดีโอครับปกติก็เราใช้โหมดนี้ถือว่าเป็นโหมด default ของเขาอยู่แล้วเขามีการถามเมื่อสักครู่นะครับถัดมาความละเอียดของภาพครับเป็น default อยู่แล้วก็คือ 2K ตามมาตรฐานนะครับถัดมาเป็นการบันทึกเสียงในห้องโดยสารผ่านไมโครโฟนนะครับโอ้โหเป็นภาษาไทยด้วยนะเสียงก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งเขาออกแบบมาได้อย่างครบถ้วนเลยสเปคน่าใช้แล้วก็คุณสมบัติต่างๆถือว่าพร้อมใช้ในเมืองไทยเต็มที่เลยนะครับถัดมาลายน้ำเปิดให้มีการบันทึกข้อมูลลงในวิดีโอหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าลายน้ำนะแล้วก็ถัดมาความไวแสงของภาพครับก็ไม่ต้องไปปรับของเขาเลยเขาปรับมาให้เป็นระดับกลางนะครับหรือคุณจะปรับจูนลองเทสเองก็ได้นะถัดมาครับการปรับการป้องกันการสั่นไหวเข้าใจว่าเป็นการปรับ stabilizer ถ้าเกิดสั่นแรงๆให้มีการปรับจูนนะครับเหมือนเขาค่าเริ่มต้นเขาปิดอยู่นะเพราะว่าบางทีมันอาจจะโหลดสเปคของเครื่องนะครับหรือคุณจะเปิดลองทดสอบดูก็ได้นะครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นฟังก์ชันพิเศษที่มีเฉพาะในบางรุ่นนะครับก็คือปิดกล้องอัตโนมัติหลังจาก15 นาทีผ่านไปซึ่งเป็นกรณีพิเศษคุณจะต้องจ่ายไฟให้กล้องอยู่นะครับเหมาะกับรถที่ช่องจุดบุหรี่มีไฟกรณีที่เราดับเครื่องยนต์แล้วก็ล็อกรถแล้วยังมีไฟจ่ายที่ช่องจุดบุหรี่หรือคุณจะใช้ power bank ก็ได้นะครับถ้ามีไฟเลี้ยงกล้องอยู่ก็ให้ปิดกล้องหลังจาก15 นาทีตัวนี้เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นไว้นะครับถัดมาเป็นชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi แนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาจัดการที่เก็บบันทึกก็คือ Memory Card นะครับ Memory Card ตอนนี้ว่างอยู่ 29.5 กิกนะครับทุนก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ตรงนี้ได้นะครับเขาค่อยๆเริ่มขึ้นนะครับบันทึกไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เป็น Memory แถมจะได้แค่32 กิกนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเต็มที่นี่คือ216 กิกเนี่ยก็คือซื้อไปเลยต้องซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็ถัดมาเกี่ยวกับอุปกรณ์นี่คือรุ่นของเขานะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันของแอปเวอร์ชัน8นะครับแล้วก็รุ่นอุปกรณ์เป็นกล้อง DDPI Mini 2X นะครับอุปกรณ์ก็ตามนี้การใช้งานกล้องรุ่นนี้ค่อนข้างถือว่าง่ายเลยครับอื่นๆอุปกรณ์เพิ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งอยู่แบบนี้ระหว่างทางก็ข้อมูลอื่นๆอันนี้ไม่มีอะไรเป็นการคุยกับคนอื่นดูในบอร์ดนะครับแล้วก็อื่นๆการตั้งค่าแอปซึ่งการตั้งค่าแอปตรงนี้ก็ไม่มีอะไรคุณลองปรับตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับปกติเขาก็จะตั้งค่ามาให้แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าภาษาไทยก็ตัวนี้เป็นภาษาไทยแล้วก็ค่าหน่วยเป็นเมตริกก็คือเป็นกิโลเมตรเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็หน่วยของการขับขี่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรูปแบบของเวลาปรับเวลาอัตโนมัติตามมือถือก็คือเวลาประเทศไทยนะครับก็เท่านี้โดยรวมผมมองว่าค่อนข้างดีและทำงานเร็วด้วยกล้องก็ทำงานเร็วนะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi 5G ตอนนี้คือกล้องปล่อย Wi-Fi 5G ออกมาอยู่นะแล้วก็มือถือเชื่อมต่อ 5G กับกล้องนะครับฉะนั้นความเร็วระหว่างมือถือกับกล้องในการทรานสเฟอร์ไฟล์หรือในการปรับตั้งค่าเมื่อสักครู่จะเร็วมากๆสังเกตดูผมเข้ามาถึงแล้วเนี่ยครับแล้วเวลาเราดูวิดีโอนะคุณสามารถที่จะดูวิดีโอได้อย่างรวดเร็วนะครับผมจะย้อนหลังกลับไปดูนะลองสังเกตดูเขาโหลดนะครับโหลดปุ๊บก็เพลย์เลยนะครับเสียงตอนนี้คือเป็นเสียงจากกล้องนะครับเขาจะบันทึกเสียงรอบข้างเอาไว้อยู่แล้วเหมือนกรณีที่เราบันทึกเสียงในห้องโดยสารนะครับประมาณนั้นเลยเขาก็บันทึกอยู่แล้วตอนนี้นะครับในการโหลดวิดีโอก็จะมีวิดีโออยู่3หมวดนะครับ3กลุ่มก็คือกลุ่มวิดีโอธรรมดาทั่วไปตัวนี้คือบันทึกทุกช็อตละ1นาทีนะครับส่วนแคปเจอร์ตัวนี้ก็เป็นการถ่ายรูปนะครับไม่มีการถ่ายรูปนะแล้วก็เป็น Emergency ก็คือเร่งด่วนครับจุดเด่นจุดหนึ่งที่สำคัญของกล้องรุ่นนี้ก็คือเขาสามารถที่จะดาวน์โหลดวิดีโอได้เร็วมากเนื่องจากเป็น Wi-Fi 5 กิกนะครับสังเกตดูนะความเร็วจะพุ่งปี๊ดเลยนะครับอย่างนี้เลยทั้งที่วิดีโอขนาดใหญ่นะภาพชัดมากแต่ก็โหลดจากกล้องได้เร็วมากนะครับการค้นหาวิดีโอทำได้เร็วมากนะครับคุณสามารถเลื่อนหาได้แบบนี้ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดมาแล้วจะขึ้นข้อความว่าดาวน์โหลดแล้วแบบนี้นะครับตอนนี้ผมกำลังดาวน์โหลดวิดีโอจากกล้องอยู่นะสังเกตดูเวลาผมเลื่อนเนี่ยเขาจะโหลดเร็วมากเนี่ยครับพอเลื่อนปุ๊บก็โหลดเร็วมากเพราะว่าเขาเป็นกล้อง Wi-Fi 5G นะครับฉะนั้นการคุยด้วย 5G เนี่ยจะเร็วมากเนี่ยผมสามารถเลื่อนแล้วก็โหลดปุ๊บเลยนะครับเร็วดีภาพในกล้องถือว่าชัดสุดๆเลยนะครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงจากวิทยุติดรถยนต์นะเสียงค่อนข้างเข้าดีพอสมควรผมรู้สึกว่าไมค์เขาดีมากๆเลยนะครับเสียงรอบข้างอะไรพวกนี้เข้าหมดตอนนี้ก็เป็นเสียงสปอยหนังนะครับผมฟังในโทรศัพท์นะแล้วก็เปิดทิ้งไว้ค่อนข้างเข้าดีมีเสียงเตือนรถคันหน้าขยับด้วยนะมีเสียงเตือนหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้สังเกตดูรอบข้างไฟรวมถึงป้ายโฆษณาป้ายสถานีตำรวจนะครับชัดกริบเลยรู้สึกว่าเขาทำภาพแล้วก็แสงได้ดีมากๆนะครับสังเกตดูรายละเอียดต่างๆของภาพเนี่ยชัดกริบชัดเป๊ะๆเลยนะครับโอ้โหเพื่อยืนยันว่ากล้องเขาชัดจริงๆผมจะโชว์หลายๆรูปแบบนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นการโชว์ทะเบียนคันหน้านะพอเข้ามาใกล้ๆภาพก็ชัดมากๆนะครับชัดถึงนู่นเลยสังเกตดูป้ายบอกทางแล้วก็ป้ายโฆษณาด้านหน้าซึ่งเป็นวิดีโอนะครับซูมดูได้นะคุณสามารถซูมผ่านจอมือถือดูได้เลยจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ขับรถเร็วนะครับเพื่อที่จะออกเลนขวาปาดไปให้สุดเลยนะสังเกตดูย้อนแสงด้วยนะครับภาพก็ยังชัดทะเบียนก็ยังชัดอยู่เลยถือว่าทำได้ดีทำแสงได้ดีมากปกติกล้องย้อนแสงเนี่ยแสงบริเวณทะเบียนมันจะต้องดรอปลงนะแต่ตัวนี้ทำได้ดีกระจายแสงได้ดีมากๆสังเกตดูป้ายโฆษณาสังเกตดูป้ายด้านซ้ายด้านขวาคนเดินผ่านนะครับถึงจะย้อนแสงก็รู้สึกว่าเยี่ยมครับในมุมผมรู้สึกชอบเลยตอนนี้กำลังรอเลี้ยวขวายูเทิร์นนะครับสังเกตดูจะมีตำรวจยืนอยู่แล้วก็ไฟเขียวชัดมากแล้วก็ส่วนอื่นๆรายละเอียดอื่นๆเก็บได้หมดเลยครับจังหวะเลี้ยวขวามาก็จะเจอรถที่รอทะเบียนรถก็อ่านออกนะครับลองสังเกตดูดีๆตอนนี้ก็รอเป็นจังหวะที่หันหลังเข้าหาแสงซึ่งทำได้ดีครับปกติจังหวะนี้ก็จะทำได้ดีอยู่แล้วมาดูอีกจังหวะหนึ่งครับดูป้ายดูรายละเอียดเวลาย้อนแสงเต็มๆนะครับนี่คือย้อนแสงสังเกตดูด้านข้างอ่านป้ายร้านอาหารได้นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจก็คือการปรับแสงเขาทำได้เร็วผมกำลังจะเข้าที่จอดรถนะครับเข้าใต้ตึกปกติใต้ตึกมันจะมืดนะค่อนข้างมืดเลยจังหวะนี้จะดีมากๆผมสังเกตดูได้ชัดเจนเขาปรับแสงสว่างออกมาเห็นเหมือนปกติเลยครับทั้งที่มันค่อนข้างมืดนะแล้วก็จังหวะนี้จะมีไฟหน้ารถแล้วก็รอเลี้ยวขวาสลับกันป้ายต่างๆชัดเจนรู้สึกว่าไม่ได้เหมือนอยู่ใต้ตึกที่มืดๆเลยครับรายละเอียดเขาค่อนข้างดีนะครับผมจะออกจากตึกนะจะให้ดูอีกจังหวะหนึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เปลี่ยนจังหวะที่แสงภายนอกเยอะ
แล้วก็ผมอยู่ในที่มืดปกติแล้วมันจะย้อนแสงนะจังหวะรอนี่ก็ลองดูป้ายทะเบียนนะครับชัดเจนแล้วก็ลองดูละเอียดเชิงไกลๆตรงนู้นนะครับก็ถือว่าชัดนะตอนนี้กำลังจะออกตึกนะครับจังหวะนี้แหละปกติแล้วมันจะย้อนแสงผมอยู่ในที่มืดแต่ว่าแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะข้างนอกนะครับแต่กล้องตัวนี้ก็เก็บรายละเอียดของป้ายทะเบียนคันนี้ได้นะคันข้างหน้าผมเนี่ยแล้วก็รายละเอียดอื่นๆป้ายรถไฟฟ้าป้ายร้านอาหารฝั่งตรงข้ามถือว่าชัดแจ๋วครับคนเดินผ่านไปผ่านมานี่ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้มากๆรู้ว่าสะพายอะไรมาด้วยซ้ำนะครับผมกำลังจะออกถนนใหญ่อีกทีนึงเพื่อที่จะไปใต้รถไฟฟ้าซึ่งจังหวะนี้จะย้อนแสงเต็มๆรอดูนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำรายละเอียดได้ดีปรับแสงได้เร็วแล้วก็ความเร็วของตัวกล้องเนี่ยเร็วมากมาพร้อม Wi-Fi 5 กิกซึ่ง transfer เร็วนะลองหลายๆอย่างแล้วก็ถือว่าชอบครับเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดแล้วก็ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะมากลองสังเกตรายละเอียดคนยืนเก็บรายละเอียดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาชัดทั้งเฟรมนะครับรู้สึกว่าสเปคสูงดีแล้วก็เมมโมรีที่แถมมาก็ค่อนข้างเร็วไม่มีสะดุดเลยลองสังเกตดูดีๆรายละเอียดได้ชัดทุกสีป้ายทะเบียนด้านข้างก็ชัดทั้งป้ายแดงป้ายขาวร้านอาหารแสงสีแค่ไหนก็ชัดจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะปราบเซียนนะครับเวลาออกแสงที่มันเป็นย้อนแสงเต็มๆเนี่ยสังเกตดูกล้องปรับได้ค่อนข้างเร็วปุ๊บเลยนะครับฟังตั้งแต่สตาร์ทรถนะครับตอนนี้ผมขับออกมาจากซอยมืดๆนะครับก็จะเห็นว่าแสงด้านข้างมันจะมืดหน่อยมีไฟถนนอยู่ปะปายเสียงที่ได้ยินสักครู่นี้คือเสียงจากกล้องนะครับเป็นถนนที่คุ้นเคยแล้วก็ใช้อัดเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดใส่ไมโครโฟนของกล้องนะถนนเส้นที่กำลังจะออกมาจะเป็นถนนเส้นใหญ่นะครับก็จะมีไฟถนนอยู่แล้วก็มีร้านค้าอยู่เยอะแต่ก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่ลองสังเกตไฟแล้วก็สังเกตตัวหนังสือรถค่อนข้างเยอะพอวิ่งเร็วก็จะมีเสียงถนนพอสมควรถ้าเกิดได้ยินเสียงรอบข้างก็คือเสียงไมโครโฟนจากกล้องนะครับรู้สึกว่าเสียงไมโครโฟนจากกล้องก็ค่อนข้างชัดดีกลางคืนกล้องก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับทะเบียนรถคันหน้าก็ชัดแล้วก็ทะเบียนรถคันข้างๆก็ชัดสังเกตรถแท็กซี่นะครับป้ายข้างๆรถแท็กซี่ทางซ้ายก็สามารถอ่านได้ปกตินะครับชัดมากๆลองสังเกตดูมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมานะครับสังเกตดูจังหวะเกือบจะชนตรงนี้ก็เก็บได้ชัดแจ๋วนะครับทุกอย่างรายละเอียดเก็บได้ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เก็บได้ทั้งคู่นะครับถือว่าเยี่ยมจังหวะนี้ลองสังเกตดูคนคุยกันเห็นหน้าชัดแจ๋วนะครับดูอารมณ์เก็บรายละเอียดได้ครบทั้งที่แสงก็เยอะนะย้อนแสงด้วยถือว่าเยี่ยมผมรู้สึกอย่างนั้นเลยครับจริงๆป้ายทะเบียนต่างๆรวมถึงป้ายรถคันข้างๆป้ายโฆษณาป้ายสถานีตำรวจเมื่อเทียบกับตอนกลางวันก็ชัดแจ๋วครับเหมือนเดิมจังหวะนี้ผมจะเลี้ยวขวาสังเกตดูถนนซึ่งไม่ค่อยสว่างก็สามารถเพิ่มแสงได้สว่างแจ๋วเลยตอนนี้กำลังขึ้นสะพานภูมิพลนะครับป้ายบอกทางด้านบนก็ชัดมากอ่านได้สบายๆนะครับแล้วก็จังหวะนี้จะมีฝุ่นเยอะหน่อยบริเวณถนนที่ก่อสร้างก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ปกตินะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีไฟกระพริบทางซ้ายทางขวามันจะหลอกตานะตัวนี้ก็ชัดเจนสามารถอ่านป้ายทะเบียนคันหน้าได้คันข้างๆก็ได้นะครับกรณีที่เข้ามาใกล้ๆกันอย่างที่เห็นสามารถที่จะเก็บรายละเอียดทั่วๆไปได้บริเวณที่ถนนมืดมากๆอย่างนี้นะครับสามารถที่จะเก็บรายละเอียดป้ายด้านหน้าด้านข้างได้ทางซ้ายได้นะครับอย่างที่เห็นคุณก็หยุดคลิปดูพิจารณาดูนะตอนนี้จะมีการบันทึกอัตโนมัตินะครับเนี่ยจังหวะที่เป็นการกระโดดลูกระนาดจะมีการบันทึกแล้วก็จังหวะนี้จะเป็นการบันทึกภาพด้านหน้าซึ่งเป็นทางแยกนะครับก็ชัดเจนดีนะครับสำหรับ DD-Pi Mini 2X เขาออกสเปครุ่นใหม่มาให้เหนือกว่าตลาดเยอะมากนะครับทั้งภาพคมชัดแล้วก็ในส่วนของการปรับแสงรวมถึงความเร็ว Wi-Fi 5G ที่ให้มาทำให้เราสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้เร็วมากผมรู้สึกว่าชอบสุดๆเลยกรณีที่เราเลื่อนหาตำแหน่งของวิดีโอเนี่ยเขาเลื่อนหาได้เร็วมากๆแล้วก็ดาวน์โหลดลงมือถือได้เร็วนะครับส่วนอื่นๆก็มาพร้อมฟังก์ชันภาษาไทยเมนูภาษาไทยสามารถเตือนตอนขับขี่ได้อื่นๆฟังก์ชันอีกเพียบนะครับลองเข้าไปดูสินค้าในหน้าร้านของเขานะผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดตามลิงก์เข้าไปดูได้เลยไปอ่านสเปคก่อนอ่านคอมเมนต์ก่อนค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ